วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็นชาแนลคลิปนี้ก็จะมาดูการขุดสารนะครับผมเป็นรถขุดแชท320นะครับผมมาดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้อยู่ด้านบนนะครับก็ลงมาในสระแล้วนะก็ชมมันไปเรื่อยๆครับผม
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเป็นชาแนลด้วยนะครับ มาดู